สวัสดีค่ะสัปดาห์นี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราก็มีเมนูอาหารเด็ดๆที่ทำง่ายและอร่อยมาแนะนำเพื่อนๆเช่นเคยค่ะวันนี้เราก็จะมาแนะนำเมนูปลากระพงทอดน้ำปลานะคะวัตถุดิบของเราได้แก่เนื้อปลากระพงแป้งทอดกรอบมะนาวหอมแดงพริกขี้หนูสวนน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำเปล่าและน้ำมันสำหรับทอดค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็ไปซื้อเนื้อปลามาพอดีว่ากระทะเราเล็กเราก็เลยให้ที่ร้านเขาแล่เป็นเนื้อมาให้แล้วก็มาหั่นชิ้นพอดีนะคะอันนี้เนื้อปลากระพงค่ะพอได้ปลากระพงมาเราก็ทำการล้างให้สะอาดแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะแล้วก็เรามาทำน้ำยำไว้ก่อนอันดับแรกเลยแล้วค่อยไปทอดปลาเดี๋ยวเรามาทำน้ำยำเลยนะคะอันดับแรกเราก็หั่นหอมแดงซอยแล้วก็พริกขี้หนูอันนี้เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็น้ำปลานะคะน้ำปลาลงไปก่อนเลยตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะเราก็คนคอยให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะพอน้ำตาลเริ่มละลายเราก็ตามด้วยมะนาวหยิบมะนาวตามลงไปเลยชอบหวานชอบเปรี้ยวก็ลดเพิ่มตามสะดวกเลยนะคะตามด้วยหอมแดงซอยแล้วก็พริกขี้หนูสวนคลุกเขาให้เข้ากันอีกรอบนะคะอันนี้เราก็จะได้น้ำยำแล้วเนาะตอนนี้เราก็มาเริ่มทอดปลากันเลยนะคะเปิดแก๊สใส่น้ำมันนะคะน้ำมันนี่ใช้เยอะหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าปลาเป็นชิ้นเนี่ยเราอาจจะใช้ไม่เยอะเท่าปลาเป็นตัวนะคะเพราะว่าถ้าปลาเป็นตัวเราต้องน้ำมันท่วมตัวปลาเลยเพราะว่าเวลาทอดปลาจะออกมาสวยเพราะว่ามันเหลืองทั่วเลยนี้เราก็ใช้เยอะเหมือนกันรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะระหว่างที่เรารอน้ำมันร้อนนะคะเดี๋ยวเรามาเอาแป้งคลุกกับปลาไว้ก่อนเลยที่เราแป้งคลุกกับปลานี่ก็เพื่อว่าเวลาทอดเนื้อปลาจะไม่ติดกระทะนะคะถ้าใครไม่ใช้แป้งคลุกกับเนื้อปลาก็ซับเนื้อปลาแห้งๆก็ได้นะคะตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเอาปลาใส่ในกระทะเลยเราอย่าเพิ่งกลับเนื้อปลานะคะรอให้เนื้อปลาข้างล่างมันเหลืองก่อนแล้วค่อยกลับระหว่างที่เรารอเนื้อปลาเราก็มาทำน้ำสำหรับราดอีกรอบหนึ่งอันดับแรกนะคะน้ำเปล่าประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะคะตามด้วยน้ำปลาค่ะน้ำปลาก็2 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะคนไว้แค่นี้แล้วค่ะตอนนี้เนื้อปลาก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะเดี๋ยวเรากลับด้านอีกด้านหนึ่งเลยตอนนี้เนื้อปลาก็สุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราหลีแก๊สลงก่อนเอาเนื้อปลาขึ้นให้มันเสด็จน้ำมันนะคะอันนี้เนื้อปลาสุกแล้วนะคะเมื่อกี้เราผสมน้ำราดแล้วนะคะตอนนี้เราก็เอาน้ำราดมาเคี่ยวให้มันเหนียวนิดนึงคือที่เรามาเคี่ยวนี่บางทีน้ำตาลมันละลายยังไม่หมดก็เคี่ยวให้มันข้นขึ้นคือเราไม่ต้องคนนะคะปล่อยให้มันขึ้นฟองเลยระหว่างที่เรารอน้ำราดนะคะเดี๋ยวเรามาจัดปลาใส่จานได้เลยกลิ่นน้ำปลาก็ออกมันก็หอมจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วน้ำราดก็เสร็จพอดี
ได้น้ำราดที่ข้นแล้วเราก็มาราดใส่เนื้อปลาเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูปลากระพงราดน้ำปลานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูปลากระพงราดน้ำปลาค่ะถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเดี๋ยวจะพลาดโอกาสที่พวกเราทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมกันในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะสวัสดีค่ะ